สวัสดีครับมาโบช่อง The Show Kingdom นะครับคลิปนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงรบกวนนะครับหรือว่ากล้องไม่ชัดนะครับเพราะเราถ่ายกล้องสดครับเห็นไหมครับมันเป็นครับว่ารูปภาพมันก็ถ่ายได้นะครับเพราะเป็นแอป Mobizen หรือว่าอะไรไม่รู้ครับก็เราจะมาเล่นเสียงตามเรานะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาเริ่มกันเลยนี่ครับมันจะมี5 อันนะครับพร้อมแล้วจับเฉลยกันเลยไหนอันนี้จับได้นี่คำว่าอะไรเนี่ยแป๊บนึงครับคำว่าการ์ตูนนะครับเพื่อนเราก็มีคนชื่อว่าการ์ตูนนะครับงั้นเราจะไม่โทรหาแล้วเราจะโทรหาเมย์ครับเมธิยาจุมพลครับก็จะไปเริ่มกันเลยแล้วก็จะออกแล้วเข้าไปทางโทรศัพท์ครับเพื่อนบางคนเราก็จะโทรทางไลน์นะครับนี่ครับเมย์มาดูกันครับว่าเขาจะรับหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลเมย์อะไรที่มันสนุกที่อยู่ในทีวีนะเขาเรียกว่าอะไรนะ รีโมท อะไรที่มันสนุกเวลากดรีโมทไปแล้วแปลว่าดูแล้วสนุกอ่ะโทรทัศน์เออหรือว่ากดรีโมทเข้าไปแล้วแปลว่าอุ้ยเรื่องนี้สนุกเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวเดียวน่ะเลขหรือว่าเข้าทีวีไปปุ๊บใช่ไหมแล้วแบบเรื่องนี้สนุกอ่ะแบบว่าดูในทีวีแล้วสนุกอ่ะเขาเรียกเรื่องเลยหนังที่เด็กๆเขาชอบดูกันอ่ะเด็กๆเหรอเอ่ออะไรนะที่เด็กๆเขาชอบดูกันอ่ะการ์ตูนถูกต้องเย้เมย์เอ็งอยู่ในรายการเสียงตามเราที่เขาเคยพูดไว้อ่ะจำได้ปะ อ่าเองเองทำให้เขาโชคดีเคยตอนนี้ครับเพื่อนๆผมได้1 คะแนนแล้วครับโอเคขอบคุณมากตอนนี้ครับผมได้คะแนน1แล้วครับต่อไปคำว่าการ์ตูนเป็นไหนโอเคนะครับคำต่อไปเราจะได้คำไหนเอ่ยเราได้คำว่าแตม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 แพนเค้กนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับแพนเค้กอยากด้วยเราโทรหาใครดีอะเราจะไม่ให้ดูแล้วกันนะครับเราก็จะโทรหาคนนี้ครับช็อกโก้นะครับเราจะไปเริ่มกันเลยกับคำว่าแพนเค้กนะครับโทรเพื่อนไม่รับโทรศัพท์งั้นเราขอเป็นคนเป็นขิมแล้วกันนะครับคำว่าแพนเค้กครับเริ่มกันโอเคครับเพื่อนๆเราโทรหาขิมเลยอะไรมีอะไรขิมเพื่อนเราตัวเล็กเพื่อนเราห้องเราอ่ะชื่ออะไรนะที่ตัวเล็กๆอ่ะอยู่ห้องเราอ่ะ อะไรวะเพื่อนเราที่อยู่ห้องเราเองว่าใครตัวเล็กสุดวะไอเค้กไงเย้ถูกเมื่อกี้นะครับแม่เราก็เข้ามานะครับงั้นเราโทรหาคิมใหม่เมื่อกี้ผมถูกแล้วนะฮัลโหลเมื่อกี้เขาเล่นรายการเสียงตามเราอยู่เขาก็เลยโทรหาเพื่อนแล้วเขาได้โจทย์ว่าแพนเค้กฮ่าฮ่าเขาได้2 คะแนนแล้วตอนแรกคำว่าการ์ตูน
แล้วเองคำที่สองคำว่าแพนเค้ก อุ้ยรู้นี้ไม่น่าพูดเลย โอเคขอบคุณมาก จ้า คนต่อไปเลยโจทย์ต่อไปเลยนั่นนะครับเพื่อนโอเคเรามาจับกันเลยมากันเลยค่าโจทย์ต่อไปแล้วได้อะไรก็ได้ที่กินได้นะครับงั้นเราโทรหาคนนี้เลยแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะไม่รับนะครับเป็นเคกแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอนนี้ครับเราจะโทรหาคุณนาลินีนะครับไม่รู้เขาจะเกิดหรือเปล่านะฮัลโหลไพ่ไผ่ไม่ว่างนะครับงั้นเราโทรหามิ้นก็ได้มิ้นคนนี้นะครับรับนะครับใครจะรับมื้อนี้เออคุณการ์ตูนก็ได้ครับไม่รับโอเคครับเดี๋ยวเราหาคนก่อนนะครับเรามารอคนนี้มากอาจมีเสียงรบกวนครับฮัลโหลประกาศตอนนี้ครับไม่มีใครรับเราเลยนะครับแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆโทรหาเป็นเคดูนะครับไม่รับอ่ะเราขอแค่3 คนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเกินแล้วครับเราจะโทรหาเขาฟังแล้วกันนะครับโอ้ไม่นะเอาเขาฟังโทรก่อนฮัลโหลฟังเขาฟังเอ่มกำลังโทรหาน้องเราแล้วจักรจันทร์มันก็ไม่รับอ่ะทำไมนะอืมงั้นเราจะลองโทรหาพี่เราแล้วกันนะครับพี่เราอยู่ไหนไม่เอาดีกว่าครับไม่รู้อืมไม่น่าจะโอเคครับไม่นะเอาเป็นว่างั้นเราจะคุยกับเขาแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์สุดท้ายนะครับอะไรที่กินได้นะครับแบบว่าไม่มีใครรับเลยนะครับก็เราจะคุยกับเขากันนะครับแป๊บหนึ่งเปิดเสียงโอเคนะครับเพื่อนๆแลคโตเราได้โจทย์ว่าอะไรก็ได้ที่กินได้นะครับตอบไหมเนี่ยเพื่อนๆงั้นเราจะถามคนซ้ำแล้วกันนะครับอืมเมย์ดีกว่านะครับเมธิยาหายไปไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ
หมดเลย งั้นเราจะลองโทรแล้วกันนะครับเขาจะรับไหมอาจจะไม่ผิดกฎนะครับ ก็คือคนละคำถามแม่ขออนุญาตอีกรอบนะครับขออนุญาตแม่อะไรอร่อยที่กินได้อะไรอร่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าว ครูไม่ต้องครับคุณได้เล่นต่อนะครับ ตอนนี้ผมได้3 คะแนนนะครับท่านผู้ชม โอเคขอบคุณมาก ค่ะ ขอบคุณมาก ตอนนี้ครับเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือน้องๆครับผมได้3 คะแนนนะครับโอเคครับจบกับเสียงตามเราไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ